It's not the mirror that's doing STEM, it's how I'm using it. ซึ่งมันก็จะทำให้เรานั้นเรียกว่าคิดได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วกระจกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ STEM หรอกค่ะแต่ว่าเป็นวิธีการที่ผมใช้กระจกมาเป็นการสอนให้คุณคิดแบบ STEM นั่นเอง Likewise, I could have a 3D printer and I could use it and get no STEM outcome, or I could design a program that gets great STEM outcome. เหมือนกันถ้าผมมีเครื่องปริ้นซีดี3 มิตินะคะที่จะใช้มันโดยที่ไม่มีผลอะไรเลยตามมาเกี่ยวกับ STEM หรือว่าใช้มันเพื่อให้เกิดผลในทาง STEM ก็ได้ You might have seen that after I'd asked you that problem, I was taking some photographs of people. ก็หลังจากที่ผมถามคำถามเมื่อกี้ไปผมก็ถ่ายรูปบางคน In one sense, that question I asked you is kind of a mathematics problem. ซึ่งจริงๆคำถามเมื่อกี้นั้นก็เป็นคำถามในเชิงคณิตศาสตร์นะคะเหมือนกับ Lots of people started thinking about that problem and their bodies started moving. หลายคนนั้นก็เริ่มที่จะคิดที่จะหาคำตอบแล้วก็เหมือนกับร่างกายของเราก็มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะ One thing which we forget in formal education is that we have a brain, but it's in a body, and we connect to the world with our body. นะคะสิ่งหนึ่งที่เราลืมไปในการศึกษาที่ในโลกนี้ก็คือเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเราใช้สมองในการเรียนรู้ก็จริงนะคะแต่ว่าสมองของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เราใช้ในชีวิตจริงของเรา And it's not a trivial little thing. It is critical to how we think about the world, interact with the world, and how we solve problems in the world. จริงๆแล้ววิธีการที่เราคิดนะคะเกี่ยวกับโลกนี้หรือว่ามุมมองของเราที่มีต่อโลกแล้วก็การที่เราคิดในการแก้ปัญหานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก Let's try a slightly longer version. ถ้าจะพูดในแบบยาวๆนะคะ And I'll see whether or not you've got the stamina for the really long version. นะคะคิดว่าเดี๋ยวเราดูว่าแต่ละท่านจะทนได้นานแค่ไหนแล้ว Could I quickly get 12 volunteers to come out the front? ขออาสาสมัคร Thank you. That would be great start. 12 คนนะคะมาอยู่ข้างหน้าค่ะเลย Won't hurt. Very easy activity for you. ไม่ต้องกลัวนะคะไม่มีอะไรยาก And some more? 12 ท่านนะคะ Yeah, come. This is a great activity for your schools. Yeah. On there. Yeah, everyone's up. Everyone's good. ทั้งแถวเลยค่ะขอเชิญค่ะ And who's good at counting? That's 7, 8. I need another 4. อีก 4 ท่านค่ะ Yeah, come. Yeah, it's all good. You look great in photos. On there. So we've got what, 9. I need another 3. อีก 3 ค่ะ I lecture in mathematics. I can count. I need more. There we go. That's great. If those people are up, can come forward. Fantastic. Thank you. Okay, so the mirror activity กิจกรรมนะคะโดยใช้กระจกเมื่อกี้ was really getting you to sort of confront understanding ก็ทำให้เรานั้นเรียกว่าเริ่มที่จะเข้าใจนะคะ And I kind of mentioned that we use our bodies in a really meaningful way when we try to solve problems นะคะเหมือนกับเราเริ่มที่จะนำความเข้าใจเข้ามาใช้นะคะที่จะแก้ปัญหาและจริงๆเวลาที่เราคิดเราก็ร่างกายของเรามันก็มีส่วนร่วมด้วย So our group here I'm going to ask because they don't know everyone I want them all to shake each other's hands I want every person to shake every other person's hand เพราะว่ายังไม่รู้จักกันนะคะเพราะฉะนั้นผมจะให้แต่ละท่านเนี่ยจับมือนะคะกัน And so I'd like you to start once shake everyone's hands once just once but everyone's hand นะคะให้จับทีละคนนะคะแต่ว่าให้จับให้ครบทุกคน You may start เริ่มได้ค่ะว่าจะต้องทำยังไงจับครั้งเดียวหรือจับทุกคน จับครั้งเดียวนะคะแล้วก็จับให้ได้ทุกคน One of the best ways to finish is to start นะคะthey can shake hand just once right Yes จับได้ครั้งเดียวนะคะแต่จับให้ครบทุกคนค่ะ
so each one has to shake everyone's hands แต่ทุกคนต้องสามารถจับมือทุกคนได้ด้วยนะคะก็จะได้แค่2 คนนะคะคือข้างล่างกับข้างบนแต่คนอื่นที่มันก็ไม่ใช่เช็คแทนแต่ว่าไปนิ้วไปชนกันไม่ก็เช็คมันก็ไม่ใช่แค่นิ้วก็เช็คไม่ต้องเช็คกับไหนก็ได้ค่ะแค่จับActually, I have to shake the hand. Yeah. Or you No, just shake touch. hands. โอเคเช็คเลยนะคะ No. ไม่ใช่ No. No. แบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ Okay. So you have to shake everyone's hand. You have to shake once. Not at once. เอาแบบลูกเสือครับลูกเสือ Yeah. ขอเสนองี้ค่ะเข้า2 แถวแล้วเดินผ่านกันใช่ก็คือหัวแถวก็เดินไล่น้องเดินมาเลย It's okay. Yeah, it's okay. It's okay. ได้ไหมคะโอเคครบแล้วใช่ไหมคะ Excellent. Great job. Great job. Round of applause. เก่งมากค่ะ Every time I do this activity, I learn something. ทุกครั้งเวลานี้ผมก็เรียน I really do. จริง And I see so much happening in here. ๆผมเห็นหลายอย่างเกิดขึ้นในกลุ่มนี้ที่ได้ทำกิจกรรม And those that know me know that I could spend the rest of the day just with this activity. That's not a threat. ถ้าใครที่รู้จักผมดีผมก็อาจจะใช้เวลาทั้งวันได้ในการทำกิจกรรมอันนี้ So, how many handshakes happened? มีการจับมือเกิดขึ้นกี่ค่ะเมื่อกี้ Anyone count? มีใครนับไหมคะ You must have expected I was going to ask a question. You will by the end of the day. ก็เดี๋ยวได้คิดไว้ในใจได้นะคะเดี๋ยวจะโดนถามคำถามละ Anyone want to guess how many handshakes that took? ใครอยากจะเดาบ้างว่ามีการจับมือเกิดขึ้นกี่ครั้ง 144 is one suggestion. 144 121. 121 121. 12คูณ11แล้ว Okay. Again, I'm not really interested in the answer. จริงๆผมไม่ได้สนใจคำตอบว่าออกมาเท่าไหร่นะคะ But your answer tells me how you're thinking about the problem. แต่คำตอบนั้นก็แสดงให้เห็นถึงวิธีการคิดในการแก้ปัญหาของคุณนั่นเอง If I'm a teacher ถ้าผมเป็นอาจารย์ and I give you a written test แล้วก็ให้ข้อสอบคุณไป and I look at your answer, all I can tell is did you get it right, did you get it wrong? สิ่งที่ผมมองหาก็คือคำตอบว่าคุณตอบมาถูกหรือผิดเท่านั้นเอง If you got it wrong, I don't know why. แต่ถ้าหากคุณทำผิดผมเองก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร If you get it right, it might be because you understand it, แต่ถ้าหากคุณตอบถูกมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเข้าใจมันจริง or it might be because you just remembered the rule. ๆ หรือว่าคุณอาจจะจำวิธีทำหรือว่ากฎเกณฑ์ของมันได้ So that sort of assessment doesn't give me very much information about what's going on inside my student's head. เพราะฉะนั้นนะคะการวัดผลแบบนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบอกผมได้มากสักเท่าไหร่ว่านักเรียนของผมเนี่ยคิดยังไง When you make a learning task visible and tangible, as an educator, I can just look at what they're doing and I can see how they're thinking. ก็คือถ้าเราเป็นผู้สอนนะคะเวลาที่เราทำให้กิจกรรมกับนักเรียนในแบบนี้ที่เราสามารถที่จะเห็นได้ว่าเขามีวิธีการคิดหรือว่าการแก้ปัญหาอย่างไร At least to a better level.
more than an exam มันทำให้เรานั้นสามารถที่จะเห็นได้นะคะถึงความคิดของเขา So I can tell from this group that one person was don't start anything, let's think about this problem, let's strategize, let's work out the best way of doing it ก็สิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้มีบางท่านนั้นก็คิดเหมือนกับว่าต้องคิดก่อนที่จะทำ So I can sort of see a bit of her thinking strategy ก็เห็นถึงวิธีการคิดของเธอนะคะ When we finally understood the rule เมื่อเราเข้าใจถึงกฎเกณฑ์อย่างแท้จริง we saw a different behavior เราก็จะเห็นถึงพฤติกรรมของแต่ละคนที่แตกต่างกัน They kind of formed a loop to make sure that as they passed each other they didn't do it randomly they went past each other so they made sure that everyone shook each other's hand กลุ่มนี้ก็เรียกว่ามีการคิดกันล่วงหน้านะคะว่าจะต้องเดินกันเป็นลูปเพื่อที่แต่ละคนนั้นสามารถที่จะจับมือได้ครบกันทุกคนโดยที่ไม่ซ้ำ So they were actually solving the problem physically เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เขาก็มันแก้ปัญหาโดยใช้ร่างกายของเรา Gave this same problem to some they would have been about 8-year-olds 9-year-olds in Penang ถ้าหากเราให้ปัญหากิจกรรมเดียวกันนะคะเพื่อที่จะให้เด็กอายุสักประมาณ8ขวบในปีนังทำ Actually I trained some pre-service teachers and then took them to a primary school and the pre-service teachers did the program จริงๆแล้วผมนั้นก็เทรนคุณเขาตั้งแต่ที่จะสอนเด็กตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลนะคะแล้วก็เข้าสู่ชั้นประถม We were working in 5 separate classrooms เราก็ทำงานกับเรียน5ห้องเรียน In one classroom when the students had that problem they solved it with this kind of caterpillar ในห้องเรียนหนึ่งนะคะก็จะมีนักเรียนที่แก้ปัญหานี้ด้วยบันเมื่อกี้เลยค่ะ Let's come back to the answer ก็กลับมาที่คำตอบนะคะ Let's look at one of the things which I really like is sharing strategies for people to think about problems which they don't understand ก็ผมชอบที่จะแบ่งปันถึงกลวิธีนะคะยุทธวิธีในการที่จะให้กับผู้คนในการแก้ปัญหาในถึงปัญหาที่เขานั้นอาจจะไม่รู้จักมันดี So your suggestion that it's 144 handshakes นะคะเมื่อกี้นั้นท่านคุณผู้ชายคนนี้บอกว่ามีการจับมือกันทั้งหมด144ครั้ง Sort of tells me you're thinking okay 12 people they need to make 12 handshakes ก็คือทำให้ผมรู้ว่าวิธีการคิดของเขาก็คือว่าเรามี12คนเพราะฉะนั้น12คูณ12ก็144 Let's look at a strategy because that's kind of a bit messy. If everyone does 12, do some people double count? How do I take account of that? It becomes a slightly different problem, slightly fuzzier in your head. นะคะบางทีอาจมันบางคนถ้าบางคนนั้นอาจจะจับมือไม่ครบหรือว่าจับมือเกินคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำตอบนะเมื่อกี้นั้นมันถูกต้องนะคะ So this is a strategy when you're dealing with a problem, a complex problem, which you can think of as kind of dissection. นะคะก็คือนี่เป็นวิธีการที่เราคิดถึงปัญหานะคะที่เราเหมือนกับพยายามที่จะแยก The whole big problem is kind of confusing me a bit. I'm going to look at a smaller part of the problem. ก็คือนะคะแยกออกมาเป็นส่วนเล็กๆนะคะเพราะถ้าหากเรามองดูปัญหาในภาพรวมหรือว่าในแบบใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสับสนหรือว่าคิดไม่ออก And see whether or not that gives me a handle, a way of thinking about the problem that can let me deal with the big problem. เพื่อที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะลงมือแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะในมันก็เราแยกส่วนออกมาเป็นส่วนๆไป And these sorts of generalized strategies, these approaches to tackling problems are really very powerful because they become portable. You can use them and try them on different problems. ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้เนี่ยเรียกว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้วิธีการนี้แก้ไขปัญหาได้อย่างหลากหลายนะคะ So I've just separated one of our lovely volunteers. นะคะผมแยกคุณผู้หญิงคนนี้มายืนอยู่ตรงนี้So kind of dissected the problem. เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ I'm not saying she's the problem. ผมไม่ได้บอกว่าเธอเป็นปัญหาค่ะ Just to be clear. So let's assume now that all of these people have shaken each other's hands just once.
เราสมมุตินะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยทำการจับมือกันคนละ1ครั้งแล้วก็ครบทุกคนจริงๆ Don't know what that number is ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ครั้ง But they've finished but she hasn't คือทุกท่านเนี่ยทำตามคำสั่งที่บอกเมื่อกี้แต่ว่าเธอไม่ได้ทำ So we've got 11 people here. How many handshakes will she need to make to finish that task? นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้ทำคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเธอต้องจับมือกี่ครั้งถึงจะทำตามคำสั่งได้ครบกี่ 11. Excellent. 11 ครั้งนะคะเพราะว่า if she went through shook those 11 we'd be finished เธอก็จับมือทั้ง11คนนี้เธอก็ทำตามคำสั่งได้ so I don't know what this number is but we need 11 to finish ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ารวมกัน11คนแล้วต้องจับมือกี่ครั้งแต่ว่าที่ชัวร์เลยก็คือว่าเธอต้องจับมือ11ครั้งเพื่อที่จะทำตามที่บอกได้นะคะ Let's dissect the problem a bit further นะคะแยกชิ้นส่วนปัญหาออกมาอีกนะคะSo all of these people have shaken their hands just once and I don't know what the number is ก็คือ10ท่านที่เหลือนี้ก็คือจับมือครั้งเดียวแล้วจับครบทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ครั้งถ้ารวมกัน How many handshakes will this gentleman need to make to finish his bit คำถามคือว่าคุณผู้ชายคนนี้ต้องจับมือกี่ครั้งถึงจะจับได้ครบทุกคน No ไม่รวมคุณผู้หญิงนะคะก็จะเป็น How many? 10 ใช่ไหมคะ So when he goes and shakes all of those he'll do 10 and then they're all finished she will do 11 then we're finished so 11 and 10ก็มันจะหลั่นลงไปเรื่อยๆนะคะก็11 10 9 You're now ahead of me นะคะหลายคนคง He เริ่ม will คิด need ออก 9 to finish his bit ก็คุณผู้ชายคนนี้จะใช้จับ9 8 7 She will need 7 you will need 6 you will need 5 4 3 2 1 So we now kind of dissected the problem and we're now seeing the pattern ถ้าหากเราเหมือนกับแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆเราจะเห็นแพทเทิร์นของมันใช่ไหมคะ So the total number of handshakes you need เพราะฉะนั้น is 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 plus 11 ก็คือ1บวกกันถึง11นะคะจะเป็นจำนวนครั้งที่ทั้ง12คนนี้จับมือกันนะคะ Yeah No I was counting from here 1 She will need 1 to finish จะจบลงที่คุณผู้หญิงเสื้อขาวนะคะเพราะว่าคนสุดท้ายก็ไม่ต้องจับแล้วเพราะว่าเขาจะจับไปเองโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะโดยที่เรา Yeah So that's kind of interesting as a specific problem นะคะก็อันนี้ก็เป็นวิธีการที่น่าสนใจนะคะสำหรับปัญหานี้นะคะ Our ambassador this morning kind of mentioned Australian Wi-Fi and kind of the Internet of Things นะคะเมื่อเช้าเนี่ยท่านทูตออสเตรเลียนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วออสเตรเลียเป็นคนที่คิดค้น Wi-Fi แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ Is this just interesting or is it important สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจหรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ It's an excellent strategy to train people to think about how you approach a tricky problem เป็นเรียกว่าเป็นวิธีการที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะที่เรานั้นจะฝึกฝนคนขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มันอาจจะเรียกว่าซับซ้อนหรือว่า tricky นิดหน่อยนะคะ But it also relates perfectly to the Internet of Things แต่ว่ามันก็มีเรียกว่าสัมพันธ์เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตได้อย่างสมบูรณ์แบบ and online finance And every single transaction and click you make on any portable mobile device นะคะอย่างเช่นการเงินในบนอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคลิกหรือว่าทุกการโอนจ่ายเงินที่คุณนะคะ Every bit of digital communication is a handshake การสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตนะมันเหมือนกับการจับมือ Literally จริงๆเลยนะคะ Here's my data Did you get it? You got it? You sure you got it? I got it. ส่งมอบข้อมูลจับมือสู่มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
And as these networks of transactions get bigger and more complex, if you don't understand how that handshaking changes as the networks get bigger, it fails. และถ้าหากเรียกว่าเน็ตเวิร์กนั้นมันใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่ากลับไม่เข้าใจว่าพื้นฐานหรือว่าที่มาของมันนั้นคืออะไรเวลาที่มันขยายหรือว่าใหญ่ขึ้นเนี่ยธุรกิจนั้นก็เน็ตเวิร์กนั้นก็จะล้มเหลวนะคะ So 7-year-olds can solve this problem. เด็กอายุ7 ขวบก็สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ They can learn the strategy and learn that you can solve these sorts of problems by thinking. เขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหานะคะแล้วเรียนรู้ว่าการแก้ปัญหานั้นก็คือผ่านทางการคิดนั่นเอง They don't have to wait until their mind has fossilized and become rigid and then try to learn network theory. นะคะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ความคิดของเขานั้นมันเหมือนกับว่าเป็นเติบโตขึ้นเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีถึงกลวิธีหรือว่าวิธีการแก้ปัญหา So in the other classroom, I said there were 2 classrooms in Penang that solved the problem. เมื่อกี้ผมบอกว่ามี2 ห้องที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ในสำหรับเด็กที่โรงเรียนในปีนังนะครับ Just checking. Safety check. In the other classroom in Penang, the students solved the problem in a different way. ก็มีอีกห้องหนึ่งนะคะที่เด็กนักเรียนนั้นแก้ปัญหานี้ในแบบอีกแบบหนึ่ง Can I just get everyone to put their hand out like that? ทุกคนขอทำมือแบบนี้นะคะ Great. Sorry, I have to document all of this. I don't have my own social media crew. ผมต้องถ่ายรูปนะคะเพื่อที่จะเป็นเหมือนทำเป็นด็อกิเมนต์เป็นบันทึกเอาไว้ So this is how they solved it. นะคะนี่คือวิธีการที่เด็กอีกห้องหนึ่งแก้ปัญหานี้ก็ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. And then the next person came off and ran down the เหมื line. อนเดิมนะคะ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And then the next person came off and counted and added them up. เขานับไปเลยนะคะนับไปเลยค่ะ And the next. Thanks. Round of applause for the guys. Thanks. ขอตบมือให้อาสาสมัครของเราด้วยนะคะเชิญกลับไปนั่งได้ค่ะ So that last activity, they not only solved the problem and found a way to count it, but they also understood the dynamics that once one had shaken their hands, the remaining number went down by 1. Those kids won't ever forget how to solve that problem. นะคะก็คือเด็กห้องนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหานี้โดยการที่ทำเหมือนที่เราทำไปเมื่อกี้แล้วก็ในขณะที่แต่ละคนนั้นวิ่งไปแตะมือหรือว่าจับมือกันก็จะนับไปด้วยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็จะได้คำตอบนะคะ So they solved it physically. It was a lesson in computational network theory. นะคะซึ่งก็เขาใช้การแก้ปัญหาโดยใช้กายภาพหรือว่าร่างกายของเรานั่นเองนะคะ Never use the word. ซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม่ได้ใช้คำพูดเลย And they turned it into a PE lesson. Sorry. Physical education lesson. แล้วก็อันนี้มันเป็นวิชาพละนะคะ And that's how you can approach some of this education. เหมือนกับใช้ทางร่างกายทางพละศึกษาในการที่จะแก้ปัญหา You can have simple activities, as I say, simple activities with humble materials that relate to some powerful thinking. ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะสอนนะคะที่ให้เรานั้นสามารถที่จะคิดถึงสิ่งที่มันซับซ้อนหรือว่ายิ่งใหญ่ได้ Just coming back to my enemy, time. ก็ตอนนี้เวลานั้นก็เป็นศัตรูของผม How are we going for time? What's the time? กี่โมง 11:34 11:34, and we're finishing at 12. Wow. เมื่อกี้บอกว่า100 สไลด์นี้ได้สไลด์เดียว Okay. If you've got seat belts, strap them on. นะคะก็จะไปเร็วๆแล้วนะคะ We're at slide 2 out of 80. Okay.
So as the ambassador and as the various leaders here in TCDC pointed out, governments everywhere have seen that innovation is required to support transformation of economies. นะคะก็คือเหมือนที่ท่านทูตออสเตรเลียแล้วก็สถาบัน TCDC เองนะคะพูดไว้ว่ารัฐบาลนะคะในแต่ประเทศนั้นก็เห็นถึงความสำคัญของนวัตกรรมนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าทำให้เกิดการลงทุนหรือว่ามีผลต่อทางภาวะเศรษฐกิจ And so many governments are giving it priority and in cases resources, and TCDC is a great example of how some of that priority is being realised. แล้วก็มีรัฐบาลหลายแห่งนะคะก็ให้ความสำคัญในด้านนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแหล่งนะคะที่ให้ข้อมูลเหมือนกับ TCDC นะคะที่มีการจัดอบรมสัมมนาขึ้นในครั้งนี้ So that's kind of global and kind of undisputed. Where it comes down to, though, is that in the education systems within many of the countries, that has forced them to think about academic achievements and global benchmarks in academic outcome. นะคะมีรัฐบาลแล้วก็ระบบการศึกษาที่เขานั้นเรียกว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของ benchmark หรือว่าการเปรียบเทียบมาตรฐานนะคะแล้วก็การกระทำนะคะมันผลงานที่ออกมาAt the same time, industries, as they're moving to take up the opportunities, make the opportunities, industries are realising that they've got concerns over the skill mix and the availability of appropriate skills. แต่ในขณะเดียวกันทางอุตสาหกรรมหรือว่าบริษัทต่างๆนั้นก็เป็นให้ความสำคัญในเรื่องของทักษะรวมถึงกับคนที่จบการศึกษามานะคะจากโรงเรียนต่างๆจากสถาบันต่างๆReally, I'll quickly step through this graph. It's a representation of the views of over 300 of Australia's significant companies, significant employers. The survey was done by our chief scientist, who heads up science policy. ก็อันนี้เป็นแบบสำรวจนะคะที่สำรวจกับพนักงานนะคะบริษัทใน300คนในประเทศออสเตรเลียนะคะจากบริษัทที่เป็นที่รู้จักนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นจัดทำขึ้นโดยหัวหน้านักวิทยาศาสตร์นะคะในออสเตรเลีย And certainly feel free to take photographs, but the presentation will be made available through TCDC after this, completely open source. เดี๋ยวอันนี้เราจะทาง TDC นั้นก็จะให้ข้อมูลนี้ได้นะคะแต่ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็เชิญได้ค่ะAnd so these companies were asked what's their view on how important certain types of skills were for their business. ก็คือแบบสำรวจนี้นั้นก็สำรวจกับบริษัทนี้นะคะว่าทักษะหรือว่าสกิลด้านไหนบ้างที่ทางบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญหรือว่ามีประโยชน์กับบริษัท So if you look at the dark line, that's companies that are very strongly believe in that, and the yellow is they see it's very important.ในสีเข้มสุดนะคะก็จะเป็นบริษัทที่เชื่อว่าด้านต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็สีรองลงมาก็จะสำคัญลดหลั่นกันลงมานะคะ So if we just look at the top 5 of those which are seen to be either important or very important ก็ถ้าเราดู5อันแรกนะคะ5ลำดับแรกที่ดูมันว่าจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะThey say that it's active learning, critical thinking, complex problem solving, creative problem solving, and interpersonal skills. นะคะก็คือในด้านของการที่คนทำงานนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ในแบบปฏิบัติจริงได้แล้วก็สามารถมีการคิดในเชิงวิพากษ์นะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในแบบที่ซับซ้อนได้แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาแล้วก็ความสามารถในการที่เรานั้นสัมพันธ์กับผู้อื่นนั่นเองนะคะSo if you look at the bottom, things like systems analysis and evaluation and programming are seen as being important or very important by less than half of those companies. แต่ถ้าเราดูในข้างล่างของกราฟนะคะเราจะเห็นว่าในความสำคัญทางด้านการวิเคราะห์ระบบแล้วก็การประเมินผลนะคะโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็นมีความสำคัญที่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะถ้าเทียบกับข้างบนIt's just not that important to them. They know that that's not the key to productivity. ก็คือบริษัทนั้นก็เห็นนะคะว่าแค่ความรู้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะคะต่อคุณภาพของคนงานในบริษัทของเขานั่นเอง